นี่คือหนึ่งในกำไรข้อมือที่มีความไอคอนิกมากที่สุดอันหนึ่งของโลกนะครับนี่คือ Cartier Juste un Clou นั่นเองนะครับโดย Cartier Juste un Clou เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในกำไรที่หลายๆคนเห็นปั๊บเนี่ยก็จะนึกออกได้เลยทันทีว่านี่คือกำไรของ Cartier นะด้วยดีไซน์หน้าตาที่ค่อนข้างจะยูนิคมากนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมองว่าเป็นกำไรที่แปลกตามากที่สุดชิ้นหนึ่งของโลกนี้แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดจะให้พูดถึงประวัติของกำไร Juste un Clou เนี่ยก็คือย้อนกลับไปในปี 1970 นะครับจะมีนักออกแบบของ Cartier คนหนึ่งนะครับชื่อว่า Aldo Cipuyo นะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่ดีไซน์กำไรตัวนี้ออกมานะโดยแรงบันดาลใจเนี่ยเขาบอกว่าได้มาจากความไม่ยึดติดของรูปแบบเดิมๆนะครับความเอาของที่แบบมันมีความดิบๆของที่มันมีความดูอันตรายดูมีความแหวกแนวอย่างเช่นตะปูเนี่ยเอามาทำเป็นเครื่องประดับราคาแพงซึ่งพอเครื่องประดับตัวนี้เปิดตัวออกมาสู่สาธารณชนนะครับก็ต้องบอกว่าเรียกกระแสฮือฮาแล้วก็คนให้ความสนใจกันเยอะมากๆนะครับแล้วก็การเวลาผ่านมาเนี่ยประมาณ50กว่าปีแล้วนะตัวกำไรก็ได้มาเป็นหนึ่งในไอคอนิกไอเทมของ Cartier ที่ไม่ว่าใครเห็นก็ตามเนี่ยก็จะพอคุ้นๆแล้วนะครับว่าอันนี้มันคือกำไรของ Cartier ที่เป็นซิกเนเจอร์ของเขานั่นเองนะครับไม่แพ้ตระกูลพวก Love Collection เลยโดยกำไรเนี่ยแน่นอนนะครับว่าฟังก์ชันมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนอกจากมันเป็นเครื่องประดับนั่นแหละนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจากที่ผมใช้งานกำไรตัวนี้มาพักหนึ่งละผมเจออะไรที่เพื่อนๆต้องรู้ก่อนที่จะซื้อกำไรพวกนี้มาใช้งานบ้างนะครับอันดับแรกนะครับผมอยากจะคุยเรื่องไซส์ก่อนคือกำไรตัวนี้มันจะมีหลักๆจริงๆอ่ะคือ2ไซส์หลักนะครับแล้วก็จริงๆมันจะมีไซส์จัมโบ้ด้วยที่แบบเรียกว่าเป็นไซส์ใหญ่แบบเริ่มใหญ่เวอร์เลยนะครับราคาแบบเป็นหลายล้านเลยซึ่งอันนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่เอามานับรวมด้วยนะครับเพราะว่าเป็นไซส์ที่มันไม่มาตรฐานเลยนะครับคือมันใหญ่มากเกินไปเกินกว่าที่เราจะมาคุยกันนะแต่ว่าไซส์ที่เราเลือกซื้อกันได้เนี่ยหลักๆเลยมันก็จะมีไซส์แบบบางนะครับซึ่งอันเนี้ยจะเป็นไซส์แบบหนาแบบบางเนี่ยมันก็จะมีความใช้เนื้อทองน้อยลงนะครับราคาก็จะถูกลงด้วยแล้วก็หน้าตาเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ว่าฟังก์ชันจะต่างกันนิดหน่อยนะครับซึ่งสิ่งหลักๆเลยนอกจากความบางความหนาที่มันต่างกันสำหรับแบบบางแบบหนานะก็คือรูปแบบในการสวมใส่นั่นเองนะคือกำไรแบบหนาตัวนี้เนี่ยเวลาเราจะถอดนะครับเราจะต้องทำการบีบตรงนี้นะมันจะมีที่ให้แบบเอานิ้วจิกเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วแบบบีบสลักมันได้นะครับแล้วก็ดึงออกมาซึ่งกำไรเนี่ยมันจะแยกเป็น2ชิ้นแบบนี้แล้วก็จะมีตัวหัวเกี่ยวตรงนี้นะครับทำการเกี่ยวเข้าไปในรูแบบนี้ได้นะครับแล้วก็จะแน่นหนาละอันเนี้ยแบบหนามันจะใช้แบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกำไรแบบบางนะมันจะเป็นการบิดตัวกำไรออกจากกันนะครับคือง้างออกเลยแล้วก็ทำการเกี่ยวเข้าไปในข้อมือตรงๆเลยไม่ได้มีสลักอะไรแบบนี้มาให้นะครับก็คือเนื้อทองมันจะบางกว่าดังนั้นก็เลยจะพอดัดทรงได้แล้วก็มันจะเด้งกลับมาเข้ารูปเดิมได้แบบไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับผมเห็นครั้งแรกผมตกใจเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันใส่แบบนี้เลยเหรอเนี่ยมันดูน่ากลัวมากเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอแบบบางมันต้องใส่แบบเป็นการง้างออกมาแล้วก็ยัดลงไปในข้อมือทำให้แบบบางมันก็เลยจะไม่มีตัววัสดุที่เป็นไวท์โกลด์นะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับแบบบางเนี่ยจะมีแค่เยลโล่โกลด์กับโรสโกลด์เท่านั้นเพราะว่าไวท์โกลด์เนี่ยมันแข็งเกินไปนะครับมันไม่สามารถเอาไปทำให้วัสดุเนี่ยมันสามารถยืดหยุ่นแล้วก็แล้วก็เสียบบนข้อมือได้เหมือนกับตัวเยลโล่โกลด์แล้วก็โรสโกลด์ดังนั้นก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่แบบบางมันจะมีแค่2สีเท่านั้นก็คือโรสโกลด์กับเยลโล่โกลด์นั่นเองด้วยเหตุผลแบบนี้นะครับส่วนถ้าเกิดใครที่อยากได้แบบไวท์โกลด์ที่เป็นสีขาวเนี่ยก็ต้องซื้อแบบหนาเท่านั้นซึ่งเรื่องของไซส์เนี่ยแบบตัวหนาเนี่ยไซส์เล็กสุดที่มันมีนะครับมันจะเริ่มต้นที่15เซนนะครับซึ่งไอตัวเนี้ยคือไซส์16นะผมใส่16แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบบางอีกอันนึงเนี่ยอันนั้นเล็กสุดเนี่ยจะมี14เซนด้วยนะครับก็คนที่ข้อมือเล็กสาวๆข้อมือเล็กเนี่ยก็ไปเลือกแบบบาง14เซนก็ได้นะครับไซส์เล็กดีใส่ง่ายดีแต่ว่าแบบหนาเนี่ยก็มีเรื่องเล่าอย่างนึงเหมือนกันนะครับที่อยากจะพูดถึงนะก็คือตอนแรกตอนที่ผมไปลองกำไรข้อมือคาเทียตัว Juste un Clou ครั้งแรกเนี่ยผมก็คิดว่าผมก็คงใส่อันเล็กสุดเพราะว่าข้อมือผมมันเล็กมากนะครับเนี่ยคือข้อมือที่ผมใส่ใช้งานนะครับผมก็เลยเอาตัวเล็กสุดของเขาเลยนะครับก็คือ15เซนเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้นะครับอันนี้ผมสมมติให้ดูนะแต่จังหวะที่ผมใส่ตัว15เซนผมรู้สึกว่ามันเป็นการเกาะบนข้อมือผมที่ผมจะรู้สึกถึงการที่ตัวกำไรมันสัมผัสข้อมือผมตลอดเวลาเหมือนมีอะไรบางอย่างมาบีบอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็เวลาที่แบบผมหยิบจับอะไรด้วยมือขวาที่แบบมีน้ำหนักนิดนึงหรือว่าต้องออกแรงเวลาเราออกแรงเกร็งใช่ไหมครับตรงกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะเกร็งขึ้นแล้วมันจะขยายนิดนึงแล้วผมก็จะรู้สึกว่าตอนที่ผมใส่ไซส์15เนี่ยผมรู้สึกว่าแบบมันตึงเกินไปเวลายกถุงนั่นถุงนี่หยิบคอมตรงนี้มันจะรู้สึกแบบมีความเบียดนิดนึงสุดท้ายเลยก็
ขยับไซส์ขึ้นมาไซส์หนึ่งเป็นไซส์16นะครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคไซส์16มันก็ดูหลวมขึ้นนะคือเวลาพลิกข้อมือลงเนี่ยมันจะหลุดตัวข้อกระดูกผมตัวนี้เลยนะครับแต่ว่าเวลาที่แบบใส่ใช้งานปกติเวลายกแขนขึ้นมานิดนึงมันก็อาจจะแบบเกาะอยู่แถวนี้นะครับคือมีโซนที่เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างจะเยอะนะแต่ว่าไม่ได้หลวมถึงขนาดที่สามารถหมุนรอบมือได้แบบนี้นะครับซึ่งดังนั้นเลยนะครับเรื่องแรกที่ผมอยากจะคุยก่อนก็คือเรื่องการเลือกไซส์นี่แหละผมแนะนำนะให้เพื่อนๆเลือกไซส์แบบมีความขลุกคลิกนิดนึงนะครับอย่าให้มันแน่นเกินเพราะว่าจริงๆตอนที่เราเลือกบางทีเราอาจจะใส่พอดีเลยนะครับรู้สึกว่าก็ไม่ได้แน่นเกินไปนะก็พอดีข้อมือแต่ว่าสิ่งที่แบบจะเป็นตัววัดเลยก็คือตอนที่เพื่อนๆเนี่ยใช้มือข้างที่ใส่กำไลหยิบของอะไรบางอย่างที่มันมีน้ำหนักนิดนึงหรือจริงๆแค่หยิบกระเป๋าถือนะครับหรือว่าแค่กำมือแล้วก็บีบแรงนิดนึงแบบนี้มันจะทำให้เป็นการทดสอบได้เลยนะครับว่ามันรัดแน่นเกินไปไหมนะคือถ้าเกิดเพื่อนๆบีบข้อมือแบบนี้และกำแน่นๆให้ตรงนี้มันเกร็งแล้วมันยังรู้สึกว่าโอเคมันยังพอมีพื้นที่อยู่ไอ้ตรงนั้นผมว่าจะเป็นไซส์ที่ลงตัวละนะครับแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันแน่นไปผมว่าระยะยาวในการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยมันอาจจะไม่สะดวกมากนะถ้าเกิดกำแล้วมันเริ่มแน่นๆแล้วดังนั้นเรื่องไซส์จริงๆอยากให้ลองก่อนนะครับอย่าเพิ่งคิดไปเองว่าใส่อันไหนแล้วมันจะลงตัวนะคืออย่างผมตอนแรกผมเข้าใจว่าผมใส่15มาตลอดเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องเลือก16มาใช้งานนะครับอันนี้คือไซส์16นะครับอันนี้ก็เป็นจุดแรกที่อยากพูดถึงนะครับส่วนต่อมานะครับเรื่องการถอดเข้าถอดออกก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ถอดเข้าถอดออกง่ายนะคือตอนแรกๆตอนใส่ครั้งแรกนะผมถอดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่ากลไกเป็นยังไงแต่ว่าพอผมรู้แล้วว่ากลไกมันก็คือต้องบีบไอ้ด้านล่างตรงนี้ที่นิ้วผมลองอยู่เนี่ยก็แค่จิกเข้าไปแล้วก็เอามือนึงเนี่ยมากดด้านบนนิดนึงปุ๊บมันก็ถอดได้ละนะครับนี่ผมสามารถถอดได้ด้วยมือข้างเดียวเลยโดยที่ไม่ต้องเอาข้อมือวางบนโต๊ะอะไรก่อนด้วยนะครับก็ถอดเข้าถอดออกง่ายนะเนี่ยตัวจิกมันก็ค่อนข้างจะใหญ่โตชัดเจนดีนะครับก็หยิบง่ายดีดังนั้นเรื่องการสวมใส่เนี่ยอันนี้ง่ายกว่าเลิฟแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวเลิฟเบรสเลตเนี่ยอันนั้นต้องใช้ไขควงนะคือแบบลำบากจริงจังมากนะครับส่วนเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องการใช้งานเรื่องการเป็นรอยก็ต้องบอกว่ายังไงกำไลข้อมือพวกนี้มันเป็นรอยอยู่แล้วนะครับคือเลี่ยงไม่ได้แน่ๆแล้วก็สิ่งที่มันจะเป็นรอยง่ายสุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบขอบตรงเนี้ยที่มันเป็นส่วนโค้งๆตรงนี้นะครับแล้วก็พวกตามขอบตามสันเพราะว่าเวลาเราใส่อันเนี้ยแล้วแบบเราต้องทำงานนะครับเช่นเขียนหนังสือทำงานคอมเวลามีกำไลอันนี้อยู่บนข้อมือมันจะทำงานยากมากนะเพื่อนๆคือมันจะแบบมีการขูดกับโต๊ะอย่างเงี้ยเคาะกับโต๊ะตลอดเวลาเลยซึ่งไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ให้ใส่พวกนี้แล้วทำงานอะไรไปด้วยนะครับดังนั้นวันไหนที่ผมใส่อันนี้ไปแล้วผมต้องใช้งานคอมผมก็จะแบบถอดอันนี้แล้วก็วางไว้แบบนี้นะครับซึ่งพอผมวางไว้ปั๊บเนี่ยแน่นอนว่าส่วนที่มันโดนพื้นมันก็จะมีตรงนี้ที่แบบเป็นส่วนที่มันสัมผัสพื้นใช่ไหมครับแล้วก็จะมีขอบตรงสันฝั่งนี้หรือถ้าเกิดเราจะพลิกมาแบบนี้มันก็จะโดนอีกฝั่งหนึ่งอยู่ดีนะครับคือยังไงมันก็จะโดนพื้นซึ่งเต็มที่เพื่อนๆก็อาจจะหาพวกผ้าอย่างเงี้ยมาลองนิดนึงแต่ก็เอาจริงๆนะคือมันก็ดูจริงจังเกินไปสำหรับการที่เวลาจะใช้นั่นใช้นี่ใช้ทำงานคอมก็ต้องมาถอดวางทีนึงคือมันดูเป็นภาระมากๆนะครับดังนั้นก็อาจจะเป็นหนึ่งในกำไรที่เอาจริงๆไม่ได้เป็นกำไรที่มันใส่ได้เป็น everyday use มากเท่าไหร่นะคือด้วยรูปทรงของมันด้วยลักษณะการที่มันมีปูดตรงหัวตะปูตรงเนี้ยที่มันค่อนข้างจะใหญ่นะครับมันก็เลยแบบต้องอาศัยการแพลนในการใส่นิดนึงคือถ้าเกิดเราจะไปงานนะครับไปงานหรูๆอะไรงานสวยๆหรูๆที่ไม่ต้องเขียนอะไรไม่ต้องมีเอามือไปกระแทกอะไรก็ผมว่าใส่ได้ไม่ยากมากนะครับแต่ถ้าเกิดทำงานออฟฟิศต้องทำงานคอมทุกวันหรือว่าต้องเขียนนั่นเขียนนี่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่อันเนี้ยไปตลอดทั้งวันเท่าไหร่นะครับก็อาจจะใส่แค่เป็นบางช่วงเท่านั้นเองนะอันนี้ก็จากที่ลองใช้งานดูนะครับส่วนอื่นๆที่อยากพูดถึงก็อาจจะมีเรื่องน้ำหนักนิดหน่อยนะครับก็ด้วยความที่เป็นไวโกนะมันจะมีน้ำหนักถ่วงประมาณนึงอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้มีนัยยะอะไรขนาดนั้นนะจนรู้สึกได้ว่ามันจะมีความเมื่อยล้าไหมมันจะลำบากไหมก็ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสบายเลยนะครับคืออารมณ์เหมือน wristband อันนึงไม่ได้หนักเวอร์อะไรขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ก็คือการใส่ข้างเดียวกับนาฬิกานะครับคือทีแรกผมก็คิดเหมือนกันนะว่าปกติผมใส่นาฬิกาข้างซ้ายใช่ไหมผมจะเอาอันเนี้ยมาใส่ข้างนาฬิกาเลยแต่ว่าพอลองไป1ครั้งนะครับผมรู้สึกว่ามันกระแทกกับนาฬิกาตลอดเวลาเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้นาฬิกาก็เป็นรอยกำไลก็เป็นรอยคือเป็นรอยกันเละเทะเลยดังนั้นเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้ใส่กำไลข้างที่ไม่ได้ใส่นาฬิกาเป็นหลักจะดีกว่านะครับก็แยกกันไปนะส่วนเรื่องสีจริงๆก็แล้วแต่ชอบนะครับว่าชอบสีอะไรเพราะว่าจริงๆก็จะมีสีโรสโกด้วยนะครับมีสีทองปกติด้วยหรือแม้แต่ตัวที่แบบมันมีเพชรประดับอยู่ด้วยอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนตัวเลยนะครับแต่ผมเนี่ยสาเหตุที่ผมเลือกสีไวโกมาเพราะว่าแหวนแต่งงานผมมันเป็นเลิฟลิงสีไวโกนะครับก็เป็นไวโกเหมือนกันดังนั้นก็
ค่อนข้างจะแมทช์กันดีแบบนี้เวลาใส่ด้วยกันมันก็ได้ฟีลลิ่งความเป็นไวท์โกลดีอะไรประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากพูดถึงนิดนึงนะก็คือเวลาเราใส่กำไรอ่ะมันจะมีมาร์กแบบนี้ซึ่งพนักงานคาเทียเขาบอกว่าเป็นครูมาร์กนะครับก็คือตั้งชื่อตามจูสอังครูนั่นแหละนะครับก็คือชื่อกำไรเนี่ยมันจะเป็นเส้นแบบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดใส่ไปทั้งวันนะมันจะเป็นเส้นเหมือนแบบเป็นรันเวย์ยาวๆเป็นเส้นที่มันมีการเบียดข้อมือเรานิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ก็ไม่มีผลอะไรนะมันก็ไม่ได้คันก็ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับก็ใส่ไปเท่ๆนะครับส่วนเรื่องการเลือกใช้ก็จริงๆผมว่ามันเป็นของที่มันเป็นอ็อกเซสซอรี่แฟชั่นนะครับดังนั้นก็ไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นดีไซน์ที่เราโอเคเราอยากจะสวมใส่อะไรที่มันดูหวือหวาหน่อยไม่ใช่กำไรหน้าตาทั่วไปเหมือนกับในตลาดไอ้ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ดีนะครับเพราะว่าหน้าตามันก็ดูยูนิคจริงนะด้วยความที่มันเป็นตะปูมันก็ดูแบบเป็นของที่เป็นอินดัสเทรียลมากๆเป็นของแบบเอามาตอกบ้านเอามาทำงานอุตสาหกรรมแต่ว่าวัสดุดันเป็นไวท์โกลที่มีราคาสูงมากๆอะไรแบบนี้มันก็คอนทราสต์กันดีนะครับซึ่งนี่ก็เป็นคอนเซปต์ที่แข็งแกร่งมากๆของกำไรตระกูลนี้นะที่หลายๆคนก็ชื่นชอบกันนะครับส่วนราคาจากช็อปไทยนะครับอันนี้ผมซื้อจากช็อปไทยเลยนะที่สยามพารากอนนะครับอยู่ที่ประมาณ 310,000 กว่าบาทนะซึ่งก็เป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงแหละนะครับถ้าเกิดเทียบกับวัสดุทองที่เราได้นะครับคือคาเทียแน่นอนว่าเราไม่สามารถดูราคาและอ้างอิงจากน้ำหนักทองที่มันให้เรามาได้เลยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องแบรนดิ้งเป็นเรื่องของแบบพวกชื่อเสียงการผลิตอะไรของเขาด้วยคือว่าง่ายๆถ้าเอาน้ำหนักทองไปเทียบมันราคาถูกกว่านี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนนะมันก็เป็นเรื่องดีไซน์เนาะเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องแบรนด์ต่างๆนานาที่ทำให้ราคาเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเป็นมูลค่าที่แอดออนขึ้นมานะครับยังไงก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับมีขายทั่วๆไปเลยนะครับไม่ได้หายากมากนะส่วนใครที่มีคำถามเรื่องอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับเผื่อผมตกหล่นอะไรไปนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใช้กำไรเป็นพิเศษนะครับพอดีอันเนี้ยแฟนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดก็เลยโอเคได้มีโอกาสใช้สักทีนะหลังจากที่อยากได้มานานประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ